เขาคิดว่ายาคุมกำเนิดฉุกเฉินคนที่กินต้องเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงแอสไพรินปกติแอสไพรินจะเป็นเม็ดสีชมพูกลมๆคือเหมือนเขาเอาไปตำเอาไปบดแล้วก็ไปแช่ผ้าเพื่อว่ามันสามารถทำให้ผ้าขาวได้10 เม็ดละลายน้ำครึ่งกะละมังแล้วก็คนทิ้งไว้แล้วก็แช่ผ้าขาวเพื่อนข้างบ้านบอกว่าลองดูได้ผลนะแอสไพรินที่เป็นเม็ดฟูอะค่ะอันนี้เอาไว้สำหรับแก้ปวดเขาก็จะเอาไปใส่ในอ่างอาบน้ำแช่ตัวทำให้แบบผิวขาวอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่ผิดเหมือนกันพาราเซตามอลเนี่ยครับมันจะมีหลายรูปแบบหลายสีหลายรูปทรงขาวเหลืองหรือบางยี่ห้อก็จะเป็น2สีบางคนก็จะบอกว่ายา2สีหายแต่ยาสีเดียวไม่หายหรือว่าหยิบตัวไหนก่อนหยิบตัวนี้ไปให้เขาก็จะบอกว่าตัวนี้ไม่หายจริงๆแล้วผลการรักษาเนี่ยเหมือนกันเลยหายไม่ได้มีความแตกต่างกันการทำรูปทรงให้ต่างกันเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการกลืนมากกว่าผมมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะเม็ดกลมอาจจะติดเขาก็เลยทำรูปแบบเป็นยาวขึ้นมาผู้ป่วยบางคนเนี่ยเข้าใจว่าเราต้องกินยา2 เม็ดเท่านั้นถึงจะหายซึ่งจริงๆมันกินตามน้ำหนักถ้าเกิดว่าหนักไม่เกิน 50-60 ก็แค่1 เม็ดก็เพียงพอถึงสักประมาณ100 กิโลกรัมถึงอาจจะค่อยเริ่มเป็น2 เม็ดปริมาณที่มากเกินเนี่ยอาจจะทำให้เกิดโรคตับได้คนไข้มาซื้อยาเหน็บเนื่องจากเป็นตกขาวแต่ว่าคนไข้ไม่ได้เอาไปเหน็บคนไข้เอาไปกินแทนปกติแล้วยาเหน็บช่องคลอดมันก็จะเม็ดเรียวๆลีๆเนาะก็คือคล้ายๆกับยาเม็ดที่เรากินปกติคือเข้าใจผิดมันเป็นเม็ดเหมือนกันเม็ดเรียวก็เลยเอาเข้าไปกินใช้ก็คือต้องไปเหน็บช่องคลอดเพื่อที่รักษาเกี่ยวกับอาการตกขาวใช้ก่อนนอนวันละครั้งเขามาขอซื้อยาเหน็บด้วยความเข้าใจผิดว่าหลังจากหมดประจำเดือนทุกครั้งต้องเหน็บยาเพราะกลัวจะสกปรกใช้เมื่อมีเหมือนข้อบ่งชี้หรือข้อบ่งใช้ในการใช้ยาเท่านั้นไม่ใช่ว่าอยากจะเหน็บเมื่อไหร่ก็เหน็บเขาได้รับยาเกินขนาดด้วยแล้วก็อาจจะเหมือนเกิดอาการข้างเคียงจากการใช้ยาโดยที่ไม่จำเป็นด้วยอะค่ะมาซื้อพวกเจลหล่อลื่นต่างๆหรือว่าเจลที่แบบช่วยเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศเอาไปใช้สำหรับล้างหน้าผิวพรรณเปล่งปลั่งก็มีทั้ง2 ประเภททั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายตัวเจลปกติช่วยไม่ได้มันก็เป็นเจลเหมือนธรรมดาทำให้ผิวลื่นเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งหรือว่าสดชื่นเอาไปสระผม บดผสมกับตัวยาสระผมแล้วก็หมักผู้ป่วยเอาไปใช้ยาแล้วเข้าใจเองว่ามันยาวขึ้นการยาวของผมเนี่ยมันเป็นลักษณะของธรรมชาติแต่ละคนมันยาวช้ายาวเร็วไม่เท่ากันมันไม่ได้ผลนะคะการดูดซึมยาพวกนี้ค่ะมันดูดซึมได้ดีผ่านทางเดินอาหารเท่านั้นผู้หญิงจะไม่เข้าใจว่าเริ่มเม็ดแรกเมื่อไหร่บางฉลากบางยาเนาะมันก็จะมีเป็นลูกศรหรือบางอันก็จะเป็นเลขจันทร์ถึงศุกร์หรือตัวเลขบางทีเขาก็เข้าใจผิดว่าการทานต้องทานเริ่มจากสมมุติวันที่15กินเม็ดที่15ควรจะเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเพราะปกติแล้วฉลากยาตัวจะมีจุดเริ่มต้นว่าเรากินวันแรกเราต้องกินตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันที่1ผู้ชายกับแฟนมาซื้อยาคุมกำเนิดฉุกเฉินแล้วหลังจากนั้นประมาณ 3-4 เดือนเขากลับมาเขาท้องซึ่งเกิดจากว่าเขาคิดว่าคนที่กินต้องเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงมาขอซื้อยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินแต่พอซักประวัติซักไปซักมาเนี่ยเจอว่าผู้ป่วยทานยาคุมกำเนิดแบบรายเดือนอยู่แล้วซึ่งเขาเข้าใจผิดว่าถ้าเกิดช่วงที่เขาไม่ได้กินยาคุมคือช่วงที่ประจำเดือนมันใกล้จะมาหรือยาคุมมันหมด21 เม็ดอะค่ะแล้วเขาเข้าใจว่าถ้าเกิดเขามีเพศสัมพันธ์ปุ๊บเขาต้องซื้อยากินยาคุมฉุกเฉินเพิ่มเติมเขาก็มาขอซื้อเพิ่มเขาจะได้รับยาเกินขนาดยาที่ควรจะเป็นได้ค่ะเวลาที่เรากินยาคุมกำเนิดแบบรายเดือนอยู่แล้วเนี่ยมันจะสามารถคุมกำเนิดได้อยู่แล้วทั้งช่วงรอบเดือนเลยก็คือไม่ต้องกินยาคุมฉุกเฉินเพิ่มเติมในข้อแม้นะที่ถ้าไม่ลืมกินยากินถูกวิธีกินยาสม่ำเสมอกินทุกวันต่อเนื่องก็เกี่ยวด้วยเรื่องเพศศึกษาก็คือประเทศไทยเป็นประเทศปิดกั้นมากกว่าบางอย่างที่ควรจะให้ความรู้ความเข้าใจเราก็ไปปิดกั้นตรงนั้นไม่เปิดกว้างเท่าประเทศอื่นความรู้ของไม่รู้ของประชาชนไทยเนี่ยบางทีฟังเพื่อนเล่าข้างบ้านบอกก็ใช้แบบนี้แหละมาตั้งนานแล้วหรือพ่อแม่บอกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าตอนเด็กเคยใช้และคิดว่าอาการเดียวกันจะสามารถเอามาใช้ได้ฟังให้เข้าใจอ่านฉลากให้ครบถ้วนค่ะว่ายานี้ใช้ยังไงถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ยก็ให้ถามกับเภสัชกรได้เลยค่ะการซักประวัติค่ะมันไม่สามารถซักได้100%เราซักได้แค่การเบื้องต้นเราก็จ่ายยาตามอาการเบื้องต้นแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรายละเอียดที่มันค่อนข้างลึกต้องใช้การวินิจฉัยจากแพทย์เนี่ยเราก็แนะนำผู้ป่วยนะว่าไปหาคุณหมอดีกว่า